วันนี้เรามาสอน Excel กันใน EP ที่2นะครับ EP ที่2ก็จะเป็นการดูเกี่ยวกับเมนูนี้นะครับ เมนู Insert หรือว่าแทรก Insert นี้นะครับเมนูแทรกหรือว่า Insert นี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกัน ก็อันแรกนะครับก็เป็นเรื่องของการ pivot กลุ่มนี้นะครับอันนี้ก่อนเป็นเรื่องเกี่ยวกับตารางหรือการ pivot table pivot table ถ้าให้พูดเข้าใจง่ายๆมันก็คือเหมือนสรุปเป็นการสรุปตารางที่เราตารางข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังก่อนอื่นก็ขอลองใช้เอ่อ table นี้ก่อนนะครับ table นี้ก็คือสมมุติเราบอกว่าเราต้องการ table ประมาณ5คอลัมน์หรือ6คอลัมน์นะครับก็สามารถกดได้เลยแล้วก็มันก็จะบอกว่าtable ของเราจะอยู่ในตำแหน่งไหนบ้างนะครับเราก็กดสามารถสร้าง table แบบนี้ได้นะครับซึ่งตัว table นี้ก็สามารถเปลี่ยนรูปแบบก็ได้เหมือนที่เคยสอนในคลิปที่แล้วนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนประมาณนี้สมมุติผมลองใส่ table เข้าไปก่อนนะครับใส่หัวตารางนี่เป็นตัวอย่างนะครับ number สมมติใส่เป็นตามนี้นะครับ product date ก็เดี๋ยวขอแทรกตารางอันหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ เป็น province จังหวัด
อ่าในส่วนของ total เราสามารถใช้สูตรคูณก็ได้นะครับพิมพ์เท่ากับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ Excel นะครับสามารถพิมพ์เท่ากับเช่นในคอลัมน์ e นะครับอันนี้มันก็จะขึ้นเป็นคอลัมน์ e คูณกับคอลัมน์ f นะครับคราวนี้เมื่อกี้ที่บอกว่า pivot คืออะไรนะครับสมมุติว่าเราลองกด pivot table นะครับมันจะถามว่าเราต้องการให้ตาราง pivot เนี้ยคือช่วงอันแรกมันจะเป็น range ก่อนนะครับก็คือช่วงของ data เราก็คลุมเอาไว้แล้วก็ location เราอยากจะไว้ที่ไหนนะครับจะเป็น new หรือจะเป็น exit sheet ที่เรามีเราต้องการวางตำแหน่งของ pivot ไว้ที่ไหนนะครับโดยปกติแล้วส่วนใหญ่มันจะ default ให้ที่ชีตใหม่สมมุติเราไปสร้างที่ชีตใหม่นะครับตัวคอลัมน์มันก็จะอยู่ทางด้านขวานี้นะครับคอลัมน์ของหมายถึงว่าตัวฟิลที่อยู่ประมาณนี้โอเคก็เราสามารถนำตาราง pivot มาเพื่อที่จะทำการสรุปข้อมูลได้ในตารางด้านล่าง อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ เช่นเราบอกว่าเราต้องการรู้เกี่ยวกับจังหวัดเป็นแนวอยู่ในส่วนของแถวนะครับแล้วก็ต้องการรู้เกี่ยวกับมูลค่ารวมอันนี้ก็คือการใช้ตาราง pivot นะครับคร่าวๆประมาณนี้ก่อนต่อไป recommend pivot table มันก็เหมือนกับว่าเป็นตัวตาราง pivot ที่มัน recommend ให้เราเดี๋ยวลองกดให้ดูนะครับก็ก่อนอื่นเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับลองกดตาราง pivot อันนี้ก็คือที่ระบบ recommend ให้เราก็จะหน้าตาเป็นประมาณอย่างนี้นะครับอันนี้ก็อยู่ในส่วนของ recommend ต่อไปเป็นเรื่องของการ insert illustration นะครับก็ illustration เราก็สามารถ insert ได้ทั้งตัว picture ตัวสมมุติผมเลือกเป็นรูปภาพนะครับมันก็จะถามว่ารูปภาพนี้อยู่ในเครื่องหรืออยู่ใน stock image หรือจะเอาแบบออนไลน์ picture นะครับก็เราก็สามารถเลือกรูปภาพมาแทรกไว้ในชีตของเราได้ยกตัวอย่างนะครับเช่นถ้าอยู่ในเครื่องก็เราก็ไปเลือกตำแหน่งของเครื่องที่เราเก็บรูปภาพไว้อันนี้ก็คือการแทรกรูปภาพประมาณนี้นะครับหรือถ้าเราต้องการจากใน Stock Image หรือว่าในออนไลน์ก็เราก็สามารถไปเสิร์ชได้นะครับอันนี้ก็คือจาก Stock Image
แล้วก็อันที่2ก็เป็นเรื่องของเชฟนะครับเราสามารถใส่เชฟที่เราต้องการได้ไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือการ insert shape นะครับต่อไปเป็นการใช้ไอคอนหรือไม่ก็ 3D สามารถใส่รูปภาพ 3D ก็ได้นะครับรูปภาพ 3D เช่นก็ส่วนใหญ่แล้วใน Excel ก็จะเป็นรูปภาพที่สามารถเคลื่อนไหวได้ก็ทำให้ดูข้อมูลดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอาจจะโหลดนานนิดนึงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรูปภาพ 3D ก็ดูเป็นไงครับดูแล้วน่าสนใจมากขึ้นไหมสามารถปรับเปลี่ยนปรับแต่งได้นะครับข้อนี้เป็นรูปภาพ 3D ส่วนถ้าในส่วนของส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ get in in add in นะครับแต่ว่าขออนุญาตผ่านส่วนนี้แล้วกันส่วนนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเหมือนคล้ายๆโปรแกรมเสริมนะครับหรือฟังก์ชันเสริมแล้วก็ในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการทำชาร์ตหรือกราฟนะครับก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับยกตัวอย่างเช่นเราอยากได้กราฟเส้นเราก็ไปเลือกกราฟแท่งนะครับกราฟเส้นก็จะเป็นประมาณอย่างนี้อันนี้คือการทำกราฟไม่ว่าจะเป็นกราฟ 2D 3D อะไรก็ก็เป็นการเลือกกราฟตามนี้นะครับในส่วนถัดไปเป็นเรื่องของแมปแมปนะครับแมปอันนี้มันเหมือนกับตัวตารางที่เราหรือตารางข้อมูลที่เราทำขึ้นมามันจะลิงก์กับลิงก์กับแมปที่มันมีอยู่จริงก็คืออย่างเช่นเมื่อกี้ที่ลองกรุงเทพนนทบุรีอะไรเงี้ยนะครับเชียงใหม่ก็มันจะทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นคือเห็นภาพเป็นแอเรียของพื้นที่ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นภาษาไทยครับเนี่ยครับมันก็จะเห็นเป็นแอเรียว่าdata ของเรามีพื้นที่อยู่ตรงไหนก็อันนี้เป็นเรื่องของแมปนะครับส่วนแมป 3D ก็อาจจะต้องใช้
ต้องใช้เขาเรียกเหมือนดาวน์โหลด DirectX นะฮะมันถึงจะ Active ได้ก็ในนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับในส่วนต่อไปก็จะมาพูดในเรื่องของส่วนนี้นะครับที่มันเขาเรียกว่าเอ่อเหมือนเป็น Sparkline นะครับก็ Sparkline มันก็จะลักษณะคล้ายๆกับเป็นมินิเขาก็จะบอกแล้วเหมือนคล้ายๆกับมินิชาร์ตนะครับซึ่งวางอยู่ในเซลล์เดียวนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติข้อมูลนี้ครับเราต้องการให้มันมี Spark เราก็บอกว่าข้อมูลชุดนี้ก็จะเห็นว่าลักษณะของกราฟก็จะเป็นเหมือน10แล้วก็ลดลงมาคล้ายๆกราฟเส้นประมาณอย่างนี้นะครับก็คล้ายๆกันกับคอลัมน์ก็เหมือนกันก็จะเห็นเป็นแท่งนี่เขาเรียกเป็นเหมือนมินิชาร์ตนะครับใช้ใช้ในเซลล์เดียวแสดงผลของชาร์ตในเซลล์เดียวประมาณนี้ต่อไปในส่วนของ win and loss นะครับก็อันนี้ก็จะดูคล้ายๆกับคอลัมน์นิดนึงนะครับดูคล้ายๆกับคอลัมน์โอเคแต่การแสดงผลของ win กับ loss เนี่ยมันจะเหมือนแสดงค่าที่มันเป็นลบด้วยมันก็จะแสดงค่าที่เป็นลบนะแต่ถ้าเป็นคอลัมน์มันอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยแสดงนะครับก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ของการนำไปใช้ของแต่ละคนซึ่งอาจจะไม่เหมือนกันเมนูต่อไปนะครับสไลเซอร์คล้ายๆกับจะเรียกว่าเป็นบัตรเป็นเป็นบัตรอินเด็กซ์หรือว่าอะไรอย่างนี้ครับก็เดี๋ยวลองทำให้ดูสไลเซอร์นะครับสมมุติเราต้องการเราบอกว่าเราต้องการรู้เกี่ยวกับจังหวัดเกี่ยวกับ Product เกี่ยวกับเรทก็แล้วแต่เราอยากจะรู้ก็อยากรู้ในส่วนไหนก็ติ๊กถูกหน้าหัวข้อนั้นนะครับสิ่งที่ได้ก็จะเห็นเป็นคล้ายๆบัตรประมาณอย่างนี้นะครับข้อมูลวิธีการใช้แล้วก็คือสมมุติเราบอกว่าเราอยากรู้ข้อมูลที่เป็นกรุงเทพพอคลิกผลที่แสดงออกมาเป็นไงครับมันก็จะแสดงเฉพาะที่เป็นกรุงเทพที่เป็นเชียงใหม่ที่เป็นนนทบุรีนะครับหรือถ้าเราบอกว่าเอากรุงเทพที่เป็น A อย่างเดียวก็จะแสดงผลที่เป็น A ถ้าเราบอกว่าที่เป็น B Product B มันไม่มีนะ A บอก A Product ที่เป็น A แล้วก็วันที่2วิธีการใช้งานก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือการ remove filter ออกมันคล้ายๆกับการฟิลเตอร์แบบหนึ่งนะครับต่อไปในส่วนของ timeline นะครับ timeline นี้ก็วิธีการใช้งานก็อาจจะต้องไปสร้างpivot นิดนึงนะครับก็คือเหมือนเมื่อกี้หน้านี้ที่เป็น pivot
อันนี้เมื่อกี้เรากำลังจะลองใช้เมนูไทม์ไลน์นี้นะครับอ่ะก็คือเราต้องลองใช้ต้องลองเอาอะไรที่มันเกี่ยวกับวันที่เข้ามาอันนี้ก็กดไทม์ไลน์นะครับแล้วก็เลือกเดทนะครับสิ่งที่ได้มันก็จะเห็นเป็นเหมือนไทม์ไลน์ที่เป็นเดทสมมุติถ้าเราบอกว่าเราต้องการรู้ข้อมูลของเดือนมกราเราก็สามารถคลิกเดือนมกราได้เลยอยากรู้ข้อมูลของเดือนกุมภาก็คลิกได้มีนาเมษานะครับซึ่งข้อมูลที่เรามีอยู่มันไม่ได้มีข้อมูลของเดือนอื่นก็ระบบมันก็จะไม่ได้แสดงข้อมูลนะครับอันนี้ก็คือวิธีการใช้งานไทม์ไลน์นะครับก็ถ้าเรื่องของลิงก์มันก็เหมือนกับว่าไปลิงก์ข้อมูลกับโปรแกรมอื่นนะครับก็อาจจะยังไม่ได้พูดถึงแล้วก็เป็นเรื่องของเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องของเทคนะครับเทคตัวนี้นะก็จะมีให้เลือกประมาณ 4-5 แบบถ้าเราเลือกเป็นเทคบ็อกก็คือเราสามารถพิมพ์อะไรเข้าไปในเทคบ็อกนี้ก็ได้ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในเซลล์นะครับเป็นเหมือนข้อความที่เราต้องการจะพิมพ์นอกเหนือจากไม่ที่ไม่ต้องการจะพิมพ์ให้อยู่ในเซลล์ของ Excel เราก็ไปทำเป็น text box อาจจะเป็นข้อมูลประกอบเพิ่มเติมที่ไม่ได้มีผลกับการประมวลผลอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เรื่องของ text ส่วน header footer มันก็เหมือนกับเวลาเราทำชีตในExcel แล้วเราต้องการให้มี header ของทุกๆหน้าก็สามารถเลือกได้ก็ใส่ header เข้าไปใส่ footer เข้าไปได้นี่ก็คือวิธีการใช้งาน header footer นะครับก็ต่อไปก็เป็นเรื่องของอ่า Word Art นะครับ Word Art ก็ตัวของ Word Art จะมีลักษณะคล้ายๆกับ Text Box แต่มันจะมีความสวยงามมากกว่านะครับก็สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ก็ซิมโบลนะครับก็เป็นเรื่องของเอ่อสัญลักษณ์ต่างๆที่เราต้องการนะครับก็จะอยู่ในซิมโบลประมาณนี้เครื่องหมายแต่ละเครื่องหมาย
อันนี้ก็เป็นการใส่ซิมโบลนะครับ ก็สำหรับเมนู Insert นะครับ ก็น่าจะหมดอยู่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม